นี่ครับตะเกียงเจ้าพายุกระเช้าเล็กเยอรมันครับสแตนดาร์ดนะครับเรียบร้อยแล้วครับนี่ตัวนี้ใส่กระบอกสูบใหม่ครับไลท์ถอดออกใส่ใหม่ฝาถังใช้ไม่ได้ครับเปลี่ยนไอด้าเยอรมันครับนี่ครับชุดวาล์วแป้นบิดที่มาไม่ใช่ของมันครับไม่ใช่ของเยอรมันครับเปลี่ยนเป็นชุดเยอรมันครับแกนส่งเข็มเยอรมันครับทั้งชุดตัวที่มาไม่ใช่เขาใส่ไม้ครบครับแต่ว่ามันใช้ไม่ได้ไล่ระบบลมไม่ได้ครับเรียบร้อยแล้วครับไอด้าพ่นไฟเสร็จ1สแตนดาร์ดเสร็จ2ครับตัวนี้ก็เปโตรแม็กผสมครับกระเช้าแต่เดี๋ยวก็จะไล่อีกทีหนึ่งถ่ายคลิปแจ้งนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดี